เอานานสวัสดีครับผมจอแจจาก Extreme Global ครับ ๆ สวัสดีค่ะพอใจ352433วันนี้เราอยู่กันที่เกาะล้านพัทยาจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเดี๋ยวพี่จะขับมอเตอร์ไซค์หนูซ้อนท้ายถูกไหมก็หนูก็ถ่ายข้างหน้าถ่ายให้เห็นพวกเราแล้วก็ถ่ายบรรยากาศรถข้างหน้าโอเคไหมเดี๋ยวเราจะขับมอเตอร์ไซค์นะครับตอนนี้เรากำลังตั้งกองนะครับนี่ครับนี่อันนี้ไม่ใช่กองเรานะซาเล้งนี่ไม่ใช่กองเรานี่กองนี่ค่ะที่บอกถ่ายข้างหน้าผมจะถ่ายข้างหน้า วันนี้เราภารกิจของเราคือจะไปถ่ายจุดชมวิวลับของหาดแสวงนะฮะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนไปกันเดี๋ยวพาไปดูเนื่องจากว่าเราต้องถ่ายตามแสงถูกไหมสิ่งที่ควรจะมีคือก รอบโล โอ้โหมันต้องมีอยู่ควรจะมีแว่นด้วยเวลาถ่ายนี่ถ้าไม่ใส่แว่นมันจะเป็นยังไงครับ ตาหยีค่ะ ตามันก็ตาหยีมันก็จะไม่สวยครับโอ้แล้วตอนนี้ด้วยพร้อมค่ะไปถ่ายสะพานไม้กัน โอ้โหแม่งบ้านแตกครับซีนบ้านแตกครับแบบนี้คือช่วงพักซีนของน้องพอใจนะครับเอาหินมาโขกกระป๋อยเลยครับพอใจหนูจะเป็นเซ็กซี่ที่เป็นเซ็กซี่เพียวๆไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ นี่ไงเนี่ยเซ็กซี่แล้วเนี่ย นี่ใครบอกหนูจะว่าแบบนี้เซ็กซี่ นี่ดูสะดือครับ ดูหน้าครับ ดูสะดือครับ ดูหน้าครับ และดูตากล้อง การใช้โดมนะครับ โดมนะครับ วันนี้น้ำใสโอกาสดี มันเป็นโดมในตำนานอ่ะ โดมตำนานเราจะไปตรงนั้น เราจะขึ้นไปบนนั้นพีทมาตามนี้ทางนี้ไม่ใช่ อันนี้ ทำถนนเล็กลง เรามาถูกที่แล้วป่ะเนี่ยแจน เฮ้ยนี่ทางลัดแน่เลยอ่ะ นี่ไม่ใช่ที่ที่เราจะไป ไม่ใช่แล้วเอาย้อนกลับ อ้าวเฮ้ยหันมาดูหน่อยดินี่ไม่ใช่ที่ที่เราจะไปครับ แล้วเรากูตามมาไม่มีใครรู้เลยว่าจะไปทางไหนดูถ่ายดูดิสตอง เนี่ยแหละเว้นเก่าเขาจะทำอย่างนี้ ไปอีกหาดนึงไปแจนนั่งไปเป็นรู้ทางเลยนะเป็นไงบ้างนะสภาพยังอยู่โอเคนะยังอยู่ครบนะ พี่เห็นท่าหนูแล้วหนูต้องแบบ นี่คือจุดชมวิวซึ่งคนส่วนใหญ่จะไม่รู้นะจุดชมวิวเนี้ยมึงใส่ชุดแรคคูนจะวิ่งสวนขึ้นมาแล้วพี่บินลงไปพร้อมไหมพร้อมครับโอเค ลงมาแล้วจะมีทางเดินเป็นไต่เขาขึ้นมา นักแสดงเราอยู่ตรงนี้นะคะนี่กลมกลืนกับธรรมชาติมาก วันฮอปขึ้นนะครับ ทีนี้ขอทีมงานมายืนเรียงตรงนี้หน่อยพร้อมพี่วิ่งแล้วครับได้วิ่งแล้วลงไปข้างล่าง หันข้างแล้วก็เจ็ตสกี เย้ แล้วเขาที่เหลืออะครับ กูก็งงเหมือนกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เราขาขึ้นเราก็มาทางนี้ใช่ไหมครับ ใช่มันมาทางได้ทางเดียวเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว เอาเฮ้ยอย่าสอยกูนะเบรกด้วยนี่คือเรากำลังอยู่ที่หาดตาแหวนนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมมีทั้งหมดกี่กิจกรรมครับน้อง หลายๆกิจกรรมค่ะ มีกิจกรรมพาราเซล พาราเซลนะฮะสองคือชิสกี เจ็ตสกี แล้วอีกอันหนึ่งบานาน่าโบ๊ท
มหน้า4ผู้กล้าที่จะไปเล่นเจ็ตสกีพร้อมไหมครับ พร้อมครับแกพอใจในครั้งแรกวะเนี่ย ครั้งแรก ครั้งแรกเบาๆนะครับดูตากล้องเราหมดสภาพสภาพโอเคครับโดนน้ำเกลือไม่เป็นไร แต่สภาพน้องเหรอครับโดนน้ำเกลือเป็นไงบ้าง เขียวนะคะ เอามือถือที่แจ ใส่ไปหน้าเจ็ตสกีนะครับ เพื่อลูกเพจนะครับ กด subscribe ที่ YouTube Channel เอ็กซ์ติงโกโบจะได้มาเห็นความชิบหายนี่ใจเย็นไอ้ยังหน้าสุด อย่าชี้ตอนเยอะมุก สีตอนของพาราเซลดิ อันนี้ขึ้นพาสลิงครั้งแรกหรือเปล่า ครั้งแรกค่ะ อะไรนะเมื่อกี้พาอะไร พาราเซล พาราสลิง พาราเซล อย่าเอาวิ่งถอยหลังเลยนะหนูกิจกรรมทางน้ำถ้าว่าโดนลมพี่ไม่กลัว โอ้ย เราว่าเฮ้ยเป็นหัวให้ เอามัน เอามันเลยเหรอ เอามันเอานานๆโอ้ย อย่างนี้ ตอนขับเรือในเกมไม่เห็นกระแทกนี้นะครับ ทีมึงเป็นไรอ่ะผมชอบอยู่ติดนะครับ ดูจากสภาพนี้ผมรู้สึกว่าผมติดพื้นปลอดภัยกว่าครับ โดนเชือกรัดไข่ครับผม ตอนนี้ผมโดนเชือกรัดไข่ ชายหนุ่มมาลุมกัน อร่อยเวอร์ สำหรับทริปสนุกแบบนี้มาได้ที่เกาะล้านพัทยานะครับใกล้กรุงเทพมากเลย หรือใครอยากจะดูคลิปเซ็กซี่แบบนี้ กดไลค์ได้ที่แฟนเพจ Extreme GoPro หรือ Subscribe ที่ YouTube Extreme GoPro สำหรับคลิปหน้าอยากให้เราไปออกทริปที่ไหนกัน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้พี่โอแจขอไปเที่ยวก่อนนะจ๊ะ เย้มาเลย